มีดาวเคราะห์น้อยและดวงจันทร์มากมายโคจรรอบดวงอาทิตย์ถ้าเรานั่งยานอวกาศไปเยือนสมาชิกเหล่านั้นล่ะยานจะลงจอดที่ไหนจะสร้างที่อยู่อาศัยแบบใดในสถานที่แตกต่างกันทั้งพื้นผิวอุณหภูมิแหล่งพลังงานและแรงโน้มถ่วงเราต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้อยู่ได้มีเหตุผลที่จะไปและใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างเป็นสุขโลกมีแรงโน้มถ่วงที่พื้นผิวสูงในระบบสุริยะเมื่อออกไปนอกโลกแค่ไปที่สถานีอวกาศนานาชาติแรงโน้มถ่วงจะลดลงอย่างมากแรงโน้มถ่วงที่ลดลงจะทำให้เรารู้สึกแตกต่างไปจากที่อยู่บนโลกการเดินทางไปยังโลกใหม่ของเราจะเป็นการผจญภัยสู่ดาวเคราะห์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดผมดอนเปติตหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้ไปในอวกาศผมทำงานที่นาซาเคยเดินทางไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ3 ครั้งรวมเวลาแล้วนี่ผมอยู่นอกโลกนานกว่า1 ปีการเปลี่ยนแปลงช่วงกลางวันกับกลางคืนเป็นภาพที่น่าตื่นตามากโดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนเป็นกลางคืนเพราะจะเห็นส่วนโค้งของโลกได้ถึงครึ่งดวงภาพขอบบรรยากาศโลกก็น่าทึ่งยังเหลือเชื่อชีวิตทั้งมวลอยู่บนโลกได้ก็เพราะบรรยากาศนี่แหละถ้าไม่มีบรรยากาศโลกก็คงแห้งแล้งมีแต่หินเท่านั้นอาณานิคมในอวกาศคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้เราต้องสำรวจอวกาศเพราะจะช่วยให้เผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่รอดปลอดภัยต่อไปได้มันจะต้องเกิดขึ้นและถือเป็นผลสำเร็จข้อหนึ่งจากการสำรวจอวกาศสถานีอวกาศนานาชาติสอนให้เรารู้ว่าจะอยู่ในอวกาศอย่างไรเรามีจรวดและเชื้อเพลิงที่พาเราเดินทางออกจากโลกไปยังดาวดวงอื่นๆได้เมื่อเราเดินทางออกไปจนพ้นแรงโน้มถ่วงของโลกเพื่อสำรวจระบบสุริยะจุดหมายแรกคือดาวพุธดาวเคราะห์ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดพลังงานจากดวงอาทิตย์ในบริเวณปฏิกิริยารุนแรงรอบๆจุดบนดวงอาทิตย์ทำให้อนุภาคประจุไฟฟ้ามากมายถูกปล่อยผ่านมวลโคโรนาออกมาพื้นผิวด้านใกล้ดวงอาทิตย์ของดาวพุธจึงร้อนจัดเป็น4 เท่าของน้ำเดือดขอต้อนรับสู่หลุมอุกกาบาตโทเคียนใกล้ขั้วเหนือของดาวพุธเราหลบแสงอาทิตย์มาอยู่ในหลุมนี้ได้เมื่อดาวพุธหมุนรอบตัวเองดวงอาทิตย์ก็ไม่มาอยู่เหนือกำแพงหลุมนี้เลยทำให้ยังมีน้ำแข็งจากดาวหางที่เคยพุ่งชนเมื่อ1,000 ล้านปีที่แล้วมีน้ำจึงอาจมีชีวิตแม้จะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ในหลุมโทเคียนมีเนินเขาอยู่2 ยอดสร้างเงาบอกกลางวันและกลางคืนบนดินแดนที่ไร้บรรยากาศนี้ท้องฟ้ามืดเพราะไม่มีบรรยากาศเงาที่เกิดขึ้นจึงดำสนิทบนยอดเนินนี้เราจะสร้างแหล่งผลิตพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อใช้ในอาณานิคมและสร้างหอดูดาวเพื่อสังเกตปฏิกิริยาบนดวงอาทิตย์เมื่อมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกครึ่งหนึ่งเราจึงใช้สายโยงเหนือพื้นเพื่อย้ายสิ่งของและยังโยงลงไปถึงพื้นหลุมที่เป็นน้ำแข็งด้วยอุปกรณ์ต่างๆในตู้คอนเทนเนอร์จะยึดติดกับสายโยงนี้ตัวเราในชุดอวกาศจะอยู่ใต้โล่ป้องกันและอยู่ด้านบนสิ่งของที่เคลื่อนย้ายโล่จะป้องกันรังสีจากดวงอาทิตย์เมื่อเรามาเจอแสงอาทิตย์ตอนที่ดวงอาทิตย์อยู่เหนือขอบหลุมมองจากที่สูงเราจะเห็นที่พักอาศัยและเรือนต้นไม้สายโยงนี้เชื่อมต่อระหว่างที่พักกับแหล่งผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ที่ยอดเนินและไปยังเหมืองน้ำแข็งที่พื้นหลุมสายโยงกลางอากาศในหลุมโทเคียนจึงเหมาะกับที่มีแรงโน้มถ่วงน้อย
ดาวศุกร์มีแรงโน้มถ่วงสูงเกือบเท่าโลกแต่มีบรรยากาศแตกต่างกันมากทำให้พื้นผิวแตกต่างกันไปด้วยเมฆที่หนาทึบเป็นตัวดูดซับความร้อนอุณหภูมิพื้นผิวจึงร้อนจัดจนหลอมละลายตะกั่วได้ความดันบรรยากาศสูงมากเป็น90เท่าของโลกสูงกว่าใต้ทะเลลึก1กิโลเมตรบนโลกบนดาวศุกร์เราอยู่บนเรือเดินสมุทรขนาดยักษ์แต่ล่องลอยเหมือนเครื่องบินในบรรยากาศก๊าซที่จำเป็นต่อชีวิตมีน้อยมากโดยเฉพาะในบรรยากาศชั้นล่างโดยเหตุนี้ยานของเราต้องอยู่สูงเหนือพื้นผิวที่ร้อนจัดแรงโน้มถ่วงเกือบเท่าโลกก็จะช่วยดึงให้ยานโคจรอยู่ได้แกนกลางของยานจะมีอุปกรณ์และเซ็นเซอร์ที่หย่อนลงไปถึงพื้นผิวได้เหมือนที่นักวิทยาศาสตร์สำรวจพื้นมหาสมุทรโดยใช้อุปกรณ์ทนความดันสูงหย่อนลงไปถึงพื้นผิวของดาวศุกร์ที่มีหุบเขาและภูเขาไฟมากมายความร้อนและความกดดันทำให้ดาวศุกร์เป็นดินแดนอันตรายเมื่อลงไปใต้ชั้นเมฆที่หนาทึบเราจะเห็นภูเขาไฟกำลังระเบิดชื่อมาแอดคล้ายกับภูเขาในมหาสมุทรบนโลกที่พื้นเบื้องล่างเย็นเยือกแต่บนดาวศุกร์กลับเป็นไฟนรกที่ร้อนแรงดวงจันทร์ของโลกเป็นบริวารขนาดใหญ่ในระบบสุริยะดวงจันทร์มีแรงโน้มถ่วงไม่มากพอที่จะดึงดูดบรรยากาศและน้ำให้อยู่ที่พื้นผิวเมื่อไม่มีอากาศและน้ำจึงไม่มีลมไม่มีฤดูกาลและไม่มีเสียงเนื่องจากมีแรงโน้มถ่วงน้อยนักบินอวกาศจึงเก็บตัวอย่างหินและแบกเครื่องยังชีพติดหลังที่หนักกว่าปกติได้รถเคลื่อนที่บนดวงจันทร์จะกระดอนขึ้นได้สูงและรอยล้อก็จะปรากฏบนพื้นได้นานเป็นล้านปีถิ่นฐานของเราบนดวงจันทร์อยู่ที่ขอบหลุมอุกกาบาตแซคเกิลตันใกล้ขั้วใต้ของดวงจันทร์ยานสำรวจพบน้ำแข็งอยู่ลึกลงไปในหลุมนี้เพราะแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงขอต้อนรับสู่ย่ำค่ำตลอดกาลณหลุมแซคเกิลตันดวงอาทิตย์จะอยู่เหนือขอบหลุมเล็กน้อยและเคลื่อนที่รอบขอบฟ้าแต่ละเดือนที่ขั้วใต้นี้ช่วงเวลาที่ได้รับพลังงานแสงอาทิตย์จึงมีมากกว่า90%รถบรรทุกขนาดใหญ่ต้องสร้างให้มีประสิทธิภาพสูงกว่ารถสำรวจในอดีตเพราะพื้นที่สูงชันและคดเคี้ยวของหลุมแซคเกิลตันรถจึงต้องมีกำลังสูงมากเพราะแนวกำแพงหลุมสูงถึง4กิโลเมตรจากก้นหลุมที่หนาวเย็นอาณานิคมบนนี้อยู่ได้80คนลักษณะเป็นท่อและวงแหวนกลวงที่สร้างและนำมาจากโลกเราอยู่อย่างอิสระพึ่งตัวเองได้แต่ปัจจัยที่จำเป็นหลายอย่างยังต้องนำมาจากโลกหุ่นยนต์ปฏิบัติการจะลงไปยังน้ำแข็งที่อยู่ก้นหลุมอุกกาบาตแล้วละลายน้ำแข็งเพื่อเก็บไว้เป็นน้ำดื่มและแยกออกซิเจนกับไฮโดรเจนออกมาเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงจรวดน่าตื่นเต้นที่สุดคือการขับรถบรรทุกไปตามแนวกำแพงหลุมอุกกาบาตซึ่งจะเลื่อนถลายไปบนพื้นฝุ่นดวงจันทร์ต้องควบคุมรถไม่ให้ตกไปก้นหลุมมันไม่เหมือนขับรถขึ้นภูเขาบนโลกเพราะบนดวงจันทร์มีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าบนโลกดาวเคราะห์สีแดงดาวอังคารเป็นทะเลทรายหนาวเหน็บมีภูเขาไฟและหุบเหวลึกแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกครึ่งหนึ่งจึงไม่สามารถดึงดูดบรรยากาศให้หนาพอที่จะเกิดน้ำได้อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำกว่า0 องศาเซลเซียสที่พักอาศัยของเรามี1 ใน 4 ส่วนเพราะจะมีเรือนปลูกต้นไม้ศูนย์บัญชาการและที่ทำงาน
ฐานที่ตั้งอยู่ใกล้กับหุบเหวโอแฟคัสมาด้านเหนือของหุบเหวมาริเนริสเป็นหุบเหวใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะเราจะลงไปในหุบเหวที่ยิ่งใหญ่นี้แม้ว่าจะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรแต่ก็ยังหนาวเย็นเมื่อเทียบกับโลกการเดินทางไปที่ขอบหน้าผาเราต้องอยู่ในรถปรับความดันและอบอุ่นท้องฟ้าสวยงามมากแต่เราหายใจไม่ได้เพราะบรรยากาศเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นักวิทยาศาสตร์ที่ศูนย์บัญชาการคอยตรวจสอบสถานการณ์ในรถปรับความดันเป็นไปได้ว่าในอดีตเคยมีน้ำไหลในหุบเหวมาริเนริสเหมือนกับที่มีแม่น้ำโคโลราโดไหลผ่านแกรนด์แคนยอนบนโลกการโรยตัวลงไปในแกรนด์แคนยอนบนโลกคงเทียบไม่ได้กับการผจญภัยครั้งนี้เพราะตัวเราจะเบากว่าตอนอยู่บนโลก4 เท่าดาวเคราะห์น้อย433อีรอสมีวงโคจรเฉียดใกล้โลกในอนาคตมันอาจชนโลกที่เป็นบ้านของเราแต่ปัจจุบันดาวเคราะห์น้อยดวงนี้อยู่ในระยะที่ปลอดภัยแรงโน้มถ่วงของมันเกือบเป็นศูนย์อวกาศบริเวณที่มีแสงอาทิตย์อุณหภูมิจะสูงถึงจุดน้ำเดือดยานอวกาศของเราโคจรใกล้อีรอสเรามีสภาพไร้น้ำหนักบนอีรอสเราสามารถแยกเหล็กนิกเกิลและไทเทเนียมเพื่อการก่อสร้างแยกน้ำและออกซิเจนเพื่อการดำรงชีวิตแยกไฮโดรเจนและออกซิเจนเพื่อเป็นเชื้อเพลิงจรวดแล้วส่งก๊าซและแร่ธาตุเหล่านั้นเข้าสู่วงโคจรของโลกหรือไปดวงจันทร์เพื่อการก่อสร้างและเป็นเชื้อเพลิงจรวดดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็กแทบไม่มีแรงโน้มถ่วงเลยความยากคือเราต้องคลานไปหรืออาจพูดว่าต้องเกาะต้องคว้าและยึดให้มั่นกับก้อนหินยักษ์นี้ถ้าเรากระโดดตัวเราจะหลุดออกจากภูเขาที่ล่องลอยลูกนี้เราจึงต้องใช้สายรัดตัวเหมือนบันจี้จัมป์เราจะได้ไม่หลุดออกไปไกลไม่ต้องถูกดึงกลับไปอีรอสอีกเมื่อเสร็จภารกิจแต่ละวันเพราะแรงโน้มถ่วงน้อยเราจึงกระโดดออกจากดาวเคราะห์น้อยกลับมาที่ยานได้ง่ายดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ดาวพฤหัสบดีมีวงแหวนบางๆและมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าโลก2 เท่าแต่ดาวพฤหัสบดีไม่มีพื้นแข็งให้นักบินอวกาศไปยืนเพื่อรับรู้แรงนี้จุดสีแดงคือพายุหมุนที่มีขนาดใหญ่กว่าโลก3 เท่ายูโรปาเป็นดวงจันทร์ขนาดใหญ่1 ใน 4 ดวงพื้นผิวปกคลุมด้วยน้ำแข็งมีมหาสมุทรน้ำเหลวอยู่ใต้พื้นน้ำแข็งขอต้อนรับเข้าสู่อาณานิคมคลาร์กที่อยู่อาศัยของเราอยู่ในแอ่งทรายที่ถูกอุกกาบาตชนอยู่ด้านตรงข้ามดาวพฤหัสบดีจึงปลอดภัยจากรังสีอันตรายของดาวพฤหัสบดีเราจะเจาะน้ำแข็งลงไป1 กิโลเมตรไปถึงผิวมหาสมุทรข้างใต้แล้วเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อนำมาค้นหาร่องรอยของชีวิตและเรายังสำรวจถ้ำน้ำแข็งที่งดงามอีกด้วยสลักสลาขึ้นมาจากผิวนอกที่แตกร้าวของยูโรปาอุโมงค์น้ำแข็งที่อาร์กติกบนโลกเทียบไม่ได้กับความงามแวววาวของน้ำแข็งในถ้ำนี้เลยอนุภาคเล็กๆนับไม่ถ้วนแผ่เป็นแผ่นบางๆคือความงามของวงแหวนดาวเสาร์ส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็งที่มีฝุ่นเกาะเกี่ยวอยู่ด้วยโคจรอยู่ใกล้ดาวเสาร์มากแรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์จึงไปรบกวนไม่ให้รวมกันเป็นบริวารดวงใหญ่อุณหภูมิที่นี่เย็นจัดถึง-150 องศาเซลเซียสไททันดวงจันทร์ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์เป็นดินแดนแห่งเดียวนอกจากโลกที่มีไนโตรเจนในบรรยากาศแรงโน้มถ่วงพื้นผิวน้อยกว่าโลก15%ก็เหมือนโลก
ที่ไททันมีมหาสมุทรแต่เป็นพวกก๊าซธรรมชาติเหลวแทนที่จะเป็นน้ำองค์ประกอบทางเคมีและอุณหภูมิบนไททันแตกต่างจากโลกแต่พื้นที่โดยรอบฐานของเราบนทะเลสาบไลเจียดูเหมือนชายฝั่งทะเลบนโลกทะเลสาบนี้คือมีเทเหลวใหญ่กว่าทะเลสาบซูพิเรียอยู่ใกล้ขั้วเหนือของไททันแรงโน้มถ่วงที่ต่ำและบรรยากาศหนาทึบทำให้ไททันยังคงความลึกลับอยู่ดาวยูเรนัสก็มีวงแหวนแต่บางกว่าของดาวเสาร์แกนสมมุติเอียงไปมากจนขั้วข้างหนึ่งหันรับแสงอาทิตย์และอีกข้างหนึ่งมืดมิดยาวนานในช่วงครึ่งปีของดาวยูเรนัสมีแรงโน้มถ่วง90%ของโลกแต่มีอุณหภูมิเฉลี่ย-200 องศาเซลเซียสพลังงานจำเป็นต่อการอยู่รอดในดินแดนที่ไกลดวงอาทิตย์เราจึงต้องมีอุปกรณ์กักเก็บฮีเลียม3ในบรรยากาศชั้นนอกของยูเรนัสฮีเลียม3ใช้เป็นเชื้อเพลิงในปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบหลอมรวมตัวโดยติดตั้งอุปกรณ์กับยานอวกาศเมื่อปรับเปลี่ยนวงโคจรอย่างต่อเนื่องอุปกรณ์จะเก็บก๊าซได้มากขึ้นรวมถึงการยกตัวยานต้านแรงโน้มถ่วงขึ้นไปด้วยยานบินขนาดเล็กที่สร้างเพื่อกีฬาการบินโฉบเฉี่ยวบรรยากาศเบื้องบนของดาวยูเรนัสก็เหมาะกับการบินแบบนี้มากเมื่อต่อเชื่อมอุปกรณ์เพื่อการลำเลียงเข้าด้วยกันแล้วฮีเลียม3ที่กักเก็บได้จะถูกนำไปยังฐานปฏิบัติการที่ดวงจันทร์ไมเรนดาบริวารของดาวยูเรนัสที่อยู่อาศัยของเราตั้งอยู่ที่ฐานของหน้าผาเวโรนาเป็นหน้าผาสูงที่สุดในระบบสุริยะเมื่อมีแรงโน้มถ่วงน้อยการดิ่งพระสุธาลงมาน่าตื่นเต้นมากเพราะจะดิ่งลงมาช้าๆใช้เวลานานเมื่อไม่มีลมเราจะตกลงมาตรงๆในแนวตั้งฉากกับหน้าผาตลอดเวลานี่คือสุดยอดความตื่นเต้นในที่ที่มีแรงโน้มถ่วงน้อยดาวเนปจูนดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ดวงที่4มีพายุเคลื่อนตัวในชั้นบรรยากาศและมีวงแหวนบางๆในแนวศูนย์สูตรไททันดวงจันทร์ใหญ่ที่สุดของดาวเนปจูนมีน้ำพุร้อนพุ่งขึ้นมาถือเป็นหนึ่งในจำนวนน้อยที่ภูเขาไฟยังคงมีปฏิกิริยาอยู่ในระบบสุริยะขอสังเกตการอยู่ที่น้ำพุร้อนใกล้กับภูเขาไฟน้ำแข็งมาหิลานิในซีกใต้ของไททันน้ำพุร้อนเหล่านี้ประกอบด้วยก๊าซไนโตรเจนน้ำแข็งและสารประกอบอื่นๆที่จำเป็นสำหรับชีวิตจรวดติดหลังพาเราเหาะไปรอบๆน้ำพุร้อนบนไททันไม่เหมือนที่อื่นในระบบสุริยะเพราะไททันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเราจึงเห็นสิ่งใหม่ๆให้สำรวจตลอดเวลาการเหาะในที่ที่มีแรงโน้มถ่วงน้อยบนดวงจันทร์ของดาวเคราะห์ไกลสุดในระบบสุริยะน่าตื่นเต้นอย่างที่เราไม่เคยพบเลยดาวเคราะห์แคระพลูโตอยู่เลยดาวเนปจูนแรงโน้มถ่วงพื้นผิวประมาณ5%ของโลกและอุณหภูมิต่ำกว่า-220 องศาเซลเซียสดาวพลูโตอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ต้องใช้เวลานานถึง248ปีของโลกถึงจะเป็น1ปีของดาวพลูโตพื้นผิวเป็นสีเหลืองขุ่นมีแสงสะท้อนที่ขั้วดวงมีจุดสว่างและมืดอยู่ทั่วไปน้ำค้างแข็งที่พื้นผิวทำให้มันมีสีสันแตกต่างกันขอต้อนรับสู่พลูโตคุณมาถึงในเวลาที่จะได้เห็นบรรยากาศของหิมะพอดีเพราะเป็นช่วงที่ดาวพลูโตโคจรไกลจากดวงอาทิตย์หิมะมากมายนี้เราใช้แข่งกีฬาฤดูหนาวได้เป็นอย่างดี
รถตะลุยหิมะจะกระโดดได้ไกลบนดาวพลูโตซึ่งมีแรงโน้มถ่วงน้อยคุณอาจเลือกกีฬาขับรถตะลุยหิมะหรือจรวดขับเคลื่อนสกีน่าอัศจรรย์ที่คุณจะกระโดดได้ไกลและลงพื้นอย่างนุ่มนวลแต่ต้องควบคุมรถและจรวดให้ดีโดยการฝึกฝนมาก่อนถ้าชอบความหนาวท่านจะสนุกสุดเหวี่ยงกับกีฬาฤดูหนาวการผจญภัยสู่ดาวเคราะห์ทำให้กีฬาที่ตื่นเต้นบนโลกเป็นเรื่องจืดชืดไปเลยอนาคตเราอาจจะพบแหล่งพลังงานเพื่อใช้เดินทางไปยังดาวเคราะห์เหล่านี้แต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนและเมื่อไหร่เราก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งจะทำให้เรายิ่งกล้าแกร่งมากขึ้นเมื่อยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจึงจินตนาการว่าจะทำอย่างไรบนดาวแต่ละดวงเรารู้ว่าเมื่อออกไปจากโลกเรามีข้อจำกัดมากมายต้องปรับเปลี่ยนหลายอย่างใหม่และไปเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆอนาคตการผจญภัยแบบนี้จะทำให้เผ่าพันธุ์ของเราไปอยู่ในอวกาศที่ไกลโพ้น